มุสลิมเฟรนลี่มันต้องทำนักท่องเที่ยวมุสลิมจากตะวันออกกลางที่มาประเทศไทยจำนวนมันลดลงมุสลิมเฟรนลี่มันจะทำให้ประเทศไทยเดินหน้าต่อไปได้ในด้านการดึงนักท่องเที่ยวที่ spending สูงจากตะวันออกกลางประเทศไทยเคยเป็นอันดับท็อป 10 ของ Muslim Friendly Destination of the World แต่ปัจจุบันอันดับเราตกนะเมื่อก่อนเราคือท็อป 10 ตอนนี้เราอยู่ประมาณสัก 13-14 มั้งถ้าผมจำไม่ผิดมีประเทศหลายประเทศที่เขาใช้ระบบ Muslim Friendly มากขึ้นญี่ปุ่นไต้หวันเกาหลีใต้3ประเทศนี้คือถึงไม่มี Muslim Friendly เขาก็เป็นประเทศที่มีนักท่องเที่ยวมุสลิมจากตะวันออกกลางเข้าไปเยอะแต่พอเขาทำระบบ Muslim Friendly มันยิ่งน่าเที่ยวเข้าไปใหญ่ประเทศไทยก็เป็นอย่างนี้พอช่วงดีๆอยู่เราไม่พัฒนาแต่พอมันขาลงเราถึงจะพยายามเซฟมันมุสลิมเฟรนลี่ก็คือเป็นระบบที่ไม่เข้มงวดเท่ากับฮาลาลแต่เป็นระบบที่รองลงมาหน่อยแล้วกันเขาไม่ได้ตีความว่ามันฮาลาลหรือฮารอมถ้าฮาลาลหรือฮารอมมันตีความทางศาสนาแล้วมุสลิมเฟรนลี่มันก็คือตีความว่ามันเฟรนลี่พอไหมมันโอเคพอไหมเพราะฉะนั้นทั่วโลกรู้จักคำว่ามุสลิมเฟรนลี่แต่ประเทศไทยเพิ่งมาอินกับคำนี้ตอนช่วงหลังๆเพราะว่านักท่องเที่ยวลดลงนักท่องเที่ยวมุสลิมจากตะวันออกกลางที่มาประเทศไทยจำนวนมันลดลงมันก็เลยตระหนักประเทศไทยก็เป็นอย่างนี้พอช่วงดีๆอยู่เราไม่พัฒนาเราก็อยู่เฉยๆเราก็คิดว่าเราเป็นเสือนอนกินพอมันขาลงเราถึงจะพยายามเซฟมันนี่คือตัวอย่างธุรกิจท่องเที่ยวมุสลิมเฟรนลี่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างที่พอเป็นขาลงเราพยายามหาวิธีเซฟผมเทียบสถิตินะเดี๋ยวผมให้ดูสถิตินะข้อมูลของอาเซียนโพสต์เนาะก็ประเทศไทยเคยเป็นอันดับท็อป 10 ของ Muslim Friendly Destination of the World ช่วงนั้นก็ประมาณนี้2019 ก่อนโควิดแล้วกันก่อนโควิดอาหารฮาลาลหาง่าย 7-Eleven มีอาหารฮาลาลเยอะกรุงเทพหาอาหารฮาลาลง่ายภูเก็ตก็มีชุมชนมุสลิมเยอะหัดใหญ่ยิ่งสบายเข้าไปใหญ่เพราะว่าหัดใหญ่ก็เป็นพื้นที่มุสลิมเฟรนลี่ที่ค่อนข้างเยอะทีนี้คำถามคือพอหลังจากโควิดเกิดอะไรขึ้นหลายๆประเทศที่เขาใช้ระบบมุสลิมเฟรนลี่มากขึ้นยกตัวอย่างนะญี่ปุ่นไต้หวันเกาหลีใต้3ประเทศนี้เป็นท็อปเดสติเนชันคือถึงไม่มีมุสลิมเฟรนลี่เขาก็เป็นประเทศที่มีนักท่องเที่ยวมุสลิมจากตะวันออกกลางเข้าไปเยอะแต่พอเขาทำระบบมุสลิมเฟรนลี่มันยิ่งน่าเที่ยวเข้าไปใหญ่คือปัญหาของญี่ปุ่นเวลาคุณไปญี่ปุ่นเกาหลีเขามีหมูเยอะใช่ไหมผมเคยไป ผมเคยไปแล้วผมเขาหาอาหารยากเฉลี่ยว่ามีแต่หมูคือเราไม่ได้ขออะไรมากเข้าใจไหมไม่ได้ขอให้มีฮาลาลคุณไม่มีฮาลาลก็ไม่เป็นไรผมไปกินได้ตราบใดที่ผมสั่งแล้วผมดูเมนูเข้าไปปุ๊บอันนี้คือวัวใช่ไหมกิวผมก็เอากิวก็พอผมไม่เอาหรอกบุตะผมไม่เอาเข้าใจไหมผมก็เลือกได้ผมบอกว่ารบกวนล้างให้หน่อยนะเขาก็ไม่มีปัญหาก็ล้างให้คือเราไม่ได้ซีเรียสไงแต่พอมีมุสลิมเฟรนลี่มันดึงดูดมากขึ้นตอนนี้ญี่ปุ่นค่าเงินมันก็ตกอีกมันก็ยิ่งน่าไปเข้าไปใหญ่เขาบอกว่าในปี2019เนี่ยคุณดูนะ2019ประเทศไทยเป็นท็อปมุสลิมdestination แต่ปัจจุบันอันดับเราตกนะเมื่อก่อนเราคือท็อป 10 ตอนนี้เราอยู่ประมาณสัก 13-14 มั้งถ้าผมจำไม่ผิดลองให้ AI summary สิเห็นไหมปัจจุบันเราอยู่30 second เรากลายเป็นอันดับ32เกิดอะไรขึ้นทั้งที่เมื่อก่อนเราคือท็อป 10นโยบายภาครัฐตั้งแต่สมัยคุณเศรษฐาพยายามจะตั้งมุสลิมเฟรนลี่คือมันขาลงแล้วเข้าใจไหมเราเวลาเราจะพัฒนาอะไรเราต้องพัฒนาตอนแคชมันเยอะๆตอนเรากำลังเจริญเรากำลังดีเราต้องพัฒนาเยอะๆแต่ประเทศเราเราเสือนอนกินฉันมีคนเยอะแล้วฉันไม่ต้องไปพัฒนามันแล้วนี่แหละปัญหาพอตอนนี้ขาลงก็พยายามจะโฟกัสพอไปโฟกัสไม่ทันแล้วโมเมนตัมมันหายไปแล้วโดนที่อื่นกวาดเรียบเข้าไปอันนี้คือ2019เห็นไหมสิงคโปร์คืออันดับ1ของอาเซียนอยู่แล้วเพราะว่า Mastercard เขาก็ตั้งที่นู่นเขาก็ดึงลูกค้าเข้ามาเยอะอยู่แล้วไทยอยู่ท็อปตอนนั้นคุณดูดิญี่ปุ่นอยู่25ไต้หวันอยู่25ปัจจุบันแซงเราแล้วเราลงเกาหลีใต้อยู่34ปัจจุบันก็แซงเราแล้วนะ2025เนี่ยคุณดูช่องขวานี้แล้วกันนะ
Malaysia remains Muslims top go-to destination globally GMTI reports มาเลอันดับหนึ่งอยู่แล้วเขาได้ภาษาอาหรับเขาได้ภาษาอังกฤษเขาได้ภาษาอาหรับเขาได้ภาษามลายูอาหารเขาคืออาหารอิสลามคือฮาลาล 90% ของเขาคือฮาลาลคอกคือแค่ 10% ไม่แปลกที่มาเลชนะมันเป็นนโยบายระดับประเทศเขาตั้งแต่ตอนที่ผมอยู่มาเลมันเป็นนโยบายของเขาอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเขาชนะสิงคโปร์ไม่แปลกเพราะว่า Crescent Rating เขาตั้งสำนักงานใหญ่ Crescent Rating คือ Mastercard เนาะ Mastercard สำนักงานใหญ่ที่สิงคโปร์เขามี power ในการดึงลูกค้าเข้าไปโปรโมชั่นนี้การทำการตลาดแต่อย่าลืมนะ Mastercard คือเอกชนนะเปิดเผยทรัพยากรเขาอาจจะมหาศาลกว่าประเทศไทยแล้วกันเขาเก่งกว่าประเทศไทยแล้วกันในการทำการตลาดเขามี connection เยอะกว่าประเทศไทยเพราะฉะนั้นเขาก็เลยดึงสิงคโปร์เป็น Muslim friendly destination เป็นประเทศ non Muslim ที่สามารถดึงนักท่องเที่ยวมุสลิมจากตะวันออกกลางเข้าไปเยอะอังกฤษอันดับ2ฮ่องกงมาแซงไทยเลยเนี่ยเห็นไหมมีตรงนี้ด้วยเห็นไหมฮ่องกง received the most promising Muslim friendly destination of the year award ฮ่องกงได้รับรางวัลว่าเป็นประเทศที่ได้รับรางวัลดีเด่นที่สุดด้านมุสลิม friendly 2025 ก็คือปีที่แล้วประเทศไทยตกอันดับเลยนะคือไอ้ที่ผมพูดทั้งหมดอาจจะมีคนที่จะบอกว่าเฮ้ยมันประเทศไทยมันมีนักท่องเที่ยวมาเลเข้ามาคุณก็อาจจะเอา Data ของนักท่องเที่ยวมาเล Malaysian tourist น่าจะได้ยินข่าวนี้เป็นข่าวทั่วไปเลยเขาบอกว่านักท่องเที่ยวที่เข้ามาประเทศไทยเยอะที่สุดคือมาเลเซียเข้ามาที่ฝั่งหัดใหญ่นี่แหละฝั่งด่านหัดใหญ่มาที่ด่านทางบกแล้วก็เข้ามาหัดใหญ่แล้วเขาก็อาจจะบินต่อไปนี่ไปนู่นเนาะเนี่ยเห็นไหมอันดับหนึ่งคือมาเลยังไงก็อันดับหนึ่งคือมาเลแล้วคุณก็อาจจะมีคำคิดว่าเฮ้ยนักท่องเที่ยวมุสลิมมาเลก็เข้ามาเยอะเลยมีปัญหาตรงไหนวะผมมาอยู่หัดใหญ่ตั้งแต่เท่าไหร่วะ10 กว่าปีที่แล้วละกันผมมองว่าหัดใหญ่ตอนนั้นเป็นช่วงพีคของหัดใหญ่เป็นช่วงที่พีคที่สุดของหัดใหญ่ค่าเงิน1ริงกิตเท่ากับ11 บาทแล้วกันแต่ผมจำได้มีช่วงหนึ่งที่ผมมาอยู่ช่วงหนึ่งที่ผมอยู่1ริงกิตเท่ากับ12 บาท12 บาทเลยนะปัจจุบันเท่าไหร่1ริงกิตเท่ากับ8 บาท12ลดถึง8 12ไป8มันหายไปประมาณ33%แต่ว่าคุณคิดในมุมเขาที่เอาเงินริงกิตมาในมุมคนที่เอาเงินริงกิตมาซื้อของในประเทศไทยเงินเขาลดลงเขาก็เลยมองว่าบ้านเรามันแพงขึ้นของเราก็แพงขึ้นเพราะว่าช่วงนั้นค่าแรงมันก็เท่าไหร่300ไม่รู้ผมจำได้ว่าช่วงที่ผมเริ่มรู้จักประเทศไทยเริ่มมาอยู่ที่กรุงเทพตอนนั้นมันอยู่200อภิสิทธิ์ขึ้นเป็น300ไหมยิ่งลักษณ์ขึ้นเป็นเท่าไหร่400 500ประมาณนี้ปัจจุบันก็ประมาณนี้นะตอนนั้นผมจำได้ผมกินกะเพราไก่ก็3-5 บาทมันยังมีกะเพราไก่บวกไข่เจียวยังหาได้อยู่นะเดี๋ยวนี้เท่าไหร่50 บาท60 บาทของอย่างอื่นก็ขึ้นของเราแพงขึ้นค่าเงินเขาลดลงมุมมองเขาคือมันหายไป 50% เข้าใจไหมกำลังซื้อเขาหายไปเกือบครึ่งหนึ่งเลยจาก8อยากขึ้นเป็น12มันต้องบวกอีกครึ่งหนึ่ง 50% กว่าจะถึง12เหมือนเดิมใช่ไหมแต่ซ้ำอีกก็คือของไทยแพงขึ้นอีกสุดท้ายเขาก็จะมองว่าของไทยแพงขึ้น2 เท่าประมาณ 60% 60-80% เลยพอเขามองว่าของไทยมันแพงขึ้นเกิดอะไรขึ้นครับกำลังซื้อน้อยลงก็เกิดอะไรขึ้นครับ spending น้อยลงรายได้ที่มาในประเทศไทยมันก็ลดลงเลยครับหัดใหญ่ที่เคยเจริญเอาตอนนี้ก็นะดาวมีแต่ดาวค่าเงินก็ดาวกำลังซื้อก็ดาวราคาก็แพงขึ้นมันก็เป็นผลลบหมดเลยเพราะฉะนั้นตัวเลข 600,000 คนพูดกันตรงๆนะตัวเลข 600,000 คนอาจจะสู้ตัวเลขน้อยๆแบบสิงคโปร์มาน้อยกว่ามาเล6 เท่า4 เท่าโทษทีนะ4 เท่ากว่าแต่เผลอๆ spending ของสิงคโปร์ต่อเฮดมันเยอะกว่ามาเลเซียนะแต่ว่าคุณรู้ไหมมีนักท่องเที่ยวที่เรามองข้ามคือนักท่องเที่ยวที่มาจากตะวันออกกลางรวยนะรวยน้ำมันเศรษฐีน้ำมันเนาะพอตะวันออกกลางรวยเศรษฐีน้ำมันเกิดอะไรขึ้น spending โคตรสูงเลยมาเลยกินข้าวมันไก่ต่อแล้วต่ออีกนะ60 บาทไม่มีทิปนะคุณคิดว่าตะวันออกกลางเข้ามา60 บาทสำหรับเขาคืออะไรธรรมดา normal มากนะเขาไม่ซีเรียสไม่เดือดร้อนนะเพราะ spending การนอนโรงแรมชาวมาเลมานอนโรงแรมในหัดใหญ่นะห้อง1,200เขาก็ร้องจากแล้วแล้วคนตะวันออกกลางมานอนในโรงแรมภูเก็ต 6,000 คืนละ 6,000 เขาสบายมากแล้วเขาเฉยๆนะเขามีความต่างมากเข้าใจไหมเรามองที่ spending แล้วกัน overall spending ของนักท่องเที่ยว per head ใครเยอะกว่าตะวันออกกลางเยอะกว่าครับ
มุสลิมเฟรนลี่จึงสำคัญเพราะว่านักท่องเที่ยวมาเลเขาคุ้นชินกับคอมมูนิตี้ที่เป็นนอนมุสลิมคนมาเลเขาคุ้นชินกับการอยู่สังคมที่มีหมูแต่ประเทศตะวันออกกลางเขาไม่คุ้นชินนะบ้านเขาคือฮาลาล 100% นะถ้าคุณไปห้างที่อินโดกับมาเลนะโซนในห้างจะมีโซนเล็กๆที่เขียนว่า non halal zone มันก็คือเป็นกลุ่มเล็กๆอ่ะ คืออยู่ไทยอ่ะคนไทยอ่ะไทยพุทธมันก็ประมาณสัก 80% 90% ใช่ไหมคนกินหมูอ่ะประมาณ 80% 90% แต่พอคุณไปอินโดกับมาเลย์คุณคือส่วนน้อยไม่ถึง 10% ของประเทศ ว่าจะเซกชันนั้นอ่ะห้างนั้นกลายเป็นเซกชันเล็กๆที่คุณต้องไปมุงเข้าไปแต่ตะวันออกกลางอ่ะตะวันออกกลางเขาไม่มีนะเซกชันนอนฮาลาลไม่มีนะบ้านเขา everything is halal นะครับไม่นับดูไบนะไม่นับดูไบนะตัดดูไบออกนะคาตาร์บาเรนซาอุอะไรพวกนี้มันคือประเทศฮาลาลนะเพราะฉะนั้นทุกอย่างในบ้านเขาคือฮาลาลมีไว้ใช้สำหรับประเทศที่นอนมุสลิมเป็นหลักเลยที่ตะวันออกกลางอ่ะมันไม่มีคำว่าฮาลาลเขาไม่ได้สนใจเพราะบ้านเขามันฮาลาล 100% อันนั้นคือบ้านเขาแต่พอเขาจะเดินทางมาต่างประเทศเกิดอะไรขึ้นเขางงถ้าประเทศไทยไม่มีระบบมุสลิมเฟรนลี่อ่ะจบเลยนะครับนักท่องเที่ยวที่มี spending สูงขนาดนี้หายจากประเทศเลยนะจะไม่เข้าประเทศไทยเลยนะซึ่งเกิดขึ้นอยู่ผมชอบมากเลยโคตรชอบเลยผมโดนยิงแอดไม่รู้ว่าญี่ปุ่นยิงแอดผมท่าไหนแต่ว่าไปยิงแอดใส่ผมอะตอนอยู่ใน Facebook อะยิงแอด YouTube หรือน่าจะเป็น Facebook นะนี่นะฮาลาลซาบู in Japan อะไรเงี้ยมุสลิมเฟรนลี่ experience in Kyoto oh my god this is Muslim friendly experience in Kyoto it's Japan มันคือญี่ปุ่นที่มันเต็มด้วยหมูแต่มีวาคิวก็ได้ก็จริงแต่วาคิวทำไมเขาถึงไปคิดว่าวาคิวเขามันเป็นมุสลิมเฟรนลี่อ่ะเข้าใจไหมเนี่ยเห็นไหมฮาลาลวาคิวที่ญี่ปุ่นผลิตโดยคนญี่ปุ่นฮาลาล slaughter certificate export โดยชาวญี่ปุ่นเนี่ยนะ 100% ฮาลาล Japan A5 Wagyu เห็นไหมคือคุณแค่พิมพ์คำว่าฮาลาลหรือมุสลิมเฟรนลี่เดี๋ยวนี้ที่ญี่ปุ่นเกาหลีใต้ไต้หวันมีหมดเลยนะครับเนี่ย Japan Muslim Friendly อ่ะดูดิ Japan Muslim Friendly Tour นาโกย่าอยู่นาโกย่าเนาะเนี่ย Halal Kobe in Tokyo เห็นไหม Must try expensive Japanese beef เห็นไหมนักท่องเที่ยวมุสลิมกลายเป็นตลาดมาร์เก็ตที่มันใหญ่แล้วมุสลิมอ่ะมีญาติเยอะเพราะฉะนั้นถ้าคุณดึงคนหนึ่งเข้าไปสมมติครอบครัวนี้ไปปุ๊บคุณคิดว่ารอบหน้าเขาจะไม่พาญาติพี่น้องพ่อแม่ไปเหรอญาติเขาลูกพี่ลูกน้องอะไรแบบนี้เขาจะไม่ไปแทนเข้าใจไหมนี่คือญี่ปุ่นนะแล้วคุณดูไต้หวันสิไต้หวัน Muslim Friendly Policy มันคือนโยบายระดับประเทศเนาะเขาเริ่มตั้งแต่2019เนี่ยเหรอแต่ว่าเอาเป็นว่าปัจจุบัน2026ไต้หวันนี่ไปเยอะมากเลยนะ The most Muslim friendly country in the world ใช่วะ เอาเป็นว่าเราไม่รู้แล้วกันแต่ว่ามันคือนโยบายของภาครัฐที่นู่นแล้วกันเขาจะทุ่มเงินมหาศาลเพื่อทำดึงนักท่องเที่ยวที่มาจากไหนมาเลอินโดตะวันออกกลางคำถามประเทศไทยที่ไหนเป็นมุสลิมเฟรนลี่อ่ะพร้อมพงนานาตรงนั้นน่ะมีชาวเลบานอนชาวตะวันออกกลางเขามาตั้งถิ่นฐานอยู่เยอะเลยเขาก็มาเปิดร้านเต็มไปหมดเลยมันเป็นมุสลิมเฟรนลี่แต่ผมว่ามันไม่ใช่มุสลิมเฟรนลี่ที่มันถูกต้องเท่าไหร่นึกออกไหมเวลาคุณท่องเที่ยวคุณเป็นชาวไทยคุณท่องเที่ยวไปอยากไปไหนสมมติอยู่ไปอเมริกาอย่างเงี้ยคุณก็คงอยากไปดูว่าชาวอเมริกันเขาอยู่กันยังไงคุณไม่ได้ไปดูแบบไปไทยแลนด์ทาวน์แล้วก็มาอยู่แบบคนไทยเข้าใจไหม แล้วคุณจะไปทำไมไทยแลนด์ทาวน์ถ้าหน้าตาเมืองพื้นที่นั้นมันเหมือนประเทศไทยไปทำไมวะคุณอยากไปดูโลเคอลเขาทำอะไรนึกออกไหมไอ้นี้ก็เหมือนกันชาวมุสลิมที่ไปเดินทางไปท่องเที่ยวเขาก็อยากกินอาหารประเทศนั้นๆแต่ขอให้มันเฟรนลี่ต่อมุสลิมถึงขั้นฮาลาลก็อาจจะไม่ใช่เราก็เข้าใจตัวลิมิเตชันคุณเดินทางเผลอๆคุณเข้าห้องน้ำมันก็ไม่ฮาลาลแล้วเข้าใจไหมทำไมชาวมาเลถึงไม่ค่อยซีเรียสเรื่องมุสลิมเฟรนลี่ฮาลาลก็อาจจะพอมีแล้วกันแต่ว่าสุดท้ายชาวมาเลมันไม่ใช่ทาร์เก็ตมุสลิมเฟรนลี่เพราะอะไรมาเลเขาพอเข้าใจชาวมุสลิมมาเลอินโดเขาเข้าใจเรื่องการมีชีวิตอยู่กับคนนอนมุสลิมเขาเข้าใจแต่
ตะวันออกกลางเขาไม่เข้าใจครับเพราะว่าคนตะวันออกกลางเขาอยู่ชั่วชีวิตเขาอยู่กับความเป็นฮาลาลถ้าคุณจู่ๆไปประเทศที่ไม่ฮาลาลอ่ะเขาจะงงมากเลยแต่อย่างน้อยเราเป็นเจ้าบ้านถ้าเราอยากได้ตังค์เขาเราอยากให้เขามาเยี่ยมมาดูบ้านเราอยากมีซอฟต์พาวเวอร์มาให้เขาดูว่าบ้านเราท่องเที่ยวกันยังไงเราอยากให้โรงแรมขายแพงๆได้เราก็ต้องอาศัยคนที่มีกำลังเช่นชาวตะวันออกกลางผมไม่ได้บอกว่ามาเลไม่มีกำลังนะแต่ว่าเทียบกัน spending ต่อ head นะท่านอาคมท่านเป็นหมอฟันท่านบอกว่า spending ของชาวตะวันออกกลางมาไปประเทศไทยต่อหัวนะต่อ1ครั้งนะหลายแสน spending ด้าน wellness tourism ผู้ป่วยจะ spending ประมาณ 2-3 แสนคุณรู้ไหมญาติจะ spend เท่าไหร่ญาติผู้ป่วยจะ spend มากกว่าประมาณ 1.5 เท่าสมมติสามีมารักษาในประเทศไทยเขาไม่มาไทยคนเดียวเขาต้องมีญาติสมมตินะมีภรรยา1คนภรรยาก็ต้อง spend เข้าใจไหมวันนี้ไปเช็คอัพเสร็จแล้ววันนี้ทำผ่าตัดเสร็จแล้วสามารถเดินได้แต่ต้องอยู่ไทยเพื่อเช็คอีกสัก7วันเข้าใจไหมเช็คอีก7วันเพื่อดูแผลหรือว่าตัดไหมหรืออะไรก็ว่าไประหว่างนั้นเขาทำอะไรเขาไม่นอนนิ่งๆนะเขาก็เที่ยวที่กรุงเทพ spending เยอะนะค่าอาหารค่าโรงแรมค่าเที่ยวค่าซื้อของค่าอะไรต่างๆ spending เยอะนะครับชาวพวกนี้นี่คือข้อมูลจากภาครัฐเลยนะแล้วถ้าเขามีลูกเขามีญาติพี่น้องปกติเขาก็ไม่มาแค่คนเดียวไม่มา2คนกับภรรยาเขาก็ต้องมาอีกกับพ่อกับแม่หรือกับพี่ชายน้องชายนึกออกไหมเชื่อเถอะครับมุสลิมเฟรนลี่มันต้องทำถ้าคุณไม่ทำประเทศอื่นก็กินเราหมดแล้วตะวันออกกลางตอนนี้ที่เขายิงกันเขาไปไหนเขาไม่ได้มาไทยครับคือการเสียโอกาสของประเทศที่น่าเศร้ามากเลยประเทศไทยเขาทำนั่นแหละราชการเขามีงบออกมาเพื่อที่จะให้ทำแพลตฟอร์มมุสลิมเฟรนลี่ครับผมคิดว่าเรื่องพวกนี้ต้องเป็นเอกชนเป็นคนทำถ้าประเทศไทยจะทำมุสลิมเฟรนลี่ผมบอกเลยนะราชการต้องมีงบให้กับเอกชนให้เอกชนเป็นคนทำจริงจังเลยสนับสนุนให้มากพอ1 ล้านบาทจริงๆเท่ากับ30,000 ดอลลาร์นะน้อยมากนะโคตรน้อยเลยนะการตลาดยังไม่ได้เลยผมพูดตรงๆเลยจัดอีเวนต์ครั้งเดียวก็หมดไปเกือบ 7-8 แสนเพราะฉะนั้นมันต้องเบิกงบครับต้องมีงบให้เอกชนครับรัฐบาลถ้าคุณตั้งเป็นนโยบาย policy คุณก็ต้องมีงบให้เอกชนและต้องมีเอกชนที่ตั้งใจทำและต้องสแกนดีๆแล้วไม่ใช่เอกชนที่มาจากฝ่ายการเมืองด้วยนะเนาะโอเคอันนี้ก็ผมก็พยายามจะอธิบายทำไมมุสลิมเฟรนลี่ถึงสำคัญเนาะความต่างของฮาลาลกับมุสลิมเฟรนลี่คืออะไรมุสลิมเฟรนลี่มันจะทำให้ประเทศไทยเดินหน้าต่อไปได้ในด้านการดึงนักท่องเที่ยวที่ spending สูงๆจากตะวันออกกลางปัจจุบันบริษัททัวร์ก็ดึงกันอยู่นะแต่ดึงนักท่องเที่ยวจากตะวันออกกลางกันอยู่นะแต่ไม่สามารถดึงได้ในปริมาณใหญ่เท่ากับเอกชนในการดึงเนาะโอเคนะครับก็ผมหวังว่ามันจะช่วยแล้วกันโรงแรมใครที่มีโรงแรมแล้วก็มีปัญหาลูกค้าน้อยแล้วก็อยากดึงนักท่องเที่ยวนักท่องเที่ยวตะวันออกกลางทำยังไงให้ถึงให้ดึงให้ได้เนาะก็ถือว่าผมแชร์ประสบการณ์แชร์ความรู้ให้ช่วยๆกันครับโอเคขอบคุณมากครับ